สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป Dinny Plus Hotstar นะครับและอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับแบบนี้ทุกเมนูให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยนะครับให้ทำตามนี้ได้เลยอย่างแรกนะครับให้เราเปิดเจ้าแอป Dinny Plus Hotstar เข้ามาให้เรียบร้อยก่อนนะจากนั้นมุมขวามือด้านล่างเนี่ยที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลยและในหน้านี้นะครับในส่วนของเมนูมุมขวามือด้านบนนะครับ Help and Setting ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองตรงนี้ให้เรากดลงไปครับผมในหน้านี้นะครับมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า App Setting นะครับที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟืองให้เพื่อนๆแตะลงไปได้เลยแล้วก็ในส่วนของ App Language ตรงนี้นะครับให้เราแตะลงไปอีกทีและเลือกเป็นภาษาไทยได้เลยครับผมแบบนี้จากนั้นกดที่ปุ่มสีน้ำเงินทางด้านล่างแล้วก็รอสักครู่นึงนะครับเพียงเท่านี้นะครับเมื่อเขารีกลับมานะครับภาษาของแอปเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เราได้เลือกไว้เมื่อกี้เลยแบบนี้นะครับโอเคก็ลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปแล้วก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ